ชั้นเสื้อผ้าที่เป็นระเบียบเราก็แต่งให้มันแบบหรูหน่อยอะเข้ามาเราก็จะมีที่รับแขกรับลูกค้า Audio Jungleสวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการร้อยเรื่องร้านนะคะรายการที่จะมาให้ไอเดียเด็ดๆไอเดียดีๆนะคะในการตกแต่งร้านค่ะที่สำคัญนะคะเรามีดีไซน์ค่ะที่จะพร้อมออกแบบร้านค้าของคุณนะคะให้ออกมาสวยงามภายใต้งบประมาณที่จำกัดนะคะในรูปแบบของ 3D Perspective ค่ะเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะทุกวันอังคาร 18:15 นาทีนะคะแต่ถ้าใครบอกว่าไม่มีเวลาทุกวันอังคารเลยค่ะคุณตูนขาไม่เป็นไรค่ะเราจะมีเวลาให้คุณผู้ชมนะคะได้ชมกันหลากหลายช่วงเวลาดังนี้ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะกับ facebook.com/เรื่องร้านค่ะทุกวันนี้นะคะคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ต้องบอกว่าข้าวของราคาแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะเราค่ะในฐานะเจ้าของกิจการค่ะจะทำอย่างไรนะคะกับสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ในเมื่อข้าวของแพงขึ้นขนาดนี้นะคะแล้วทำไมจะต้องเป็นเจ้าของกิจการอย่างเราล่ะคะที่ต้องมารับภาระเหล่านี้ด้วยการขายสินค้าราคาเท่าเดิมค่ะและสินค้าแทบทุกตัวนะคะทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราก็ขึ้นราคากันไปหมดแล้วแม้ว่าจะต้องแบกรับต้นทุนที่สูงมากขึ้นแค่ไหนทั้งที่จริงแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะเลือกที่จะขึ้นราคาได้โดยที่ไม่เสี่ยงที่จะโดนว่าจากลูกค้าเสียด้วยซ้ำค่ะวันนี้ค่ะตูเลยมีข้อคิดดีๆนะคะมาบอกกันค่ะว่าจะขึ้นราคาอย่างไรนะคะให้คุณลูกค้าเนี่ยไม่รู้สึกว่าเราขึ้นราคาสินค้าแล้วค่ะก่อนอื่นเลยนะคะมาทำความเข้าใจกับลูกค้าของเราซะก่อนค่ะว่ามักจะมีความเชื่อผิดๆอย่างหนึ่งนะคะก็คือราคานั้นเป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ทำให้ลูกค้านั้นเลือกซื้อสินค้าหรือว่าเลือกใช้บริการของเรานะคะทั้งที่ความเป็นจริงแล้วค่ะผู้คนส่วนมากนะคะก็มักจะยอมจ่ายเงินเพื่อความพึงพอใจค่ะและสนใจราคาเป็นเรื่องรองลงมานะคะเหมือนอย่างเรื่องของแบรนด์เนมหลากหลายยี่ห้อนะคะที่สามารถตั้งราคาได้สูงมากค่ะแต่ก็ยังมีผู้คนนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็เสียเงินไปกับสินค้าเหล่านี้อยู่เสมอทั้งที่ก็มีสินค้าราคาถูกทดแทนมากมายนะคะเพียงเท่านี้ก็เห็นชัดแล้วแหละค่ะว่าราคาสินค้านั้นนะคะเป็นเรื่องรองค่ะดังนั้นนะคะหากผู้ประกอบการค่ะตัดสินใจแล้วนะคะว่าจะขึ้นราคาสินค้าค่ะสิ่งที่จะต้องตามมาควบคู่กันเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของคุณภาพสินค้าที่ดีด้วยล่ะค่ะซึ่งนอกจากในด้านคุณภาพที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะเราควรที่จะสร้างคุณค่าให้กับแบรนด์ของตัวเองด้วยค่ะพยายามคิดอยู่เสมอนะคะว่าเราจะสร้างความพอใจให้กับลูกค้าได้ในทางใดบ้างเพราะมีหลากหลายวิธีนะคะในการสร้างคุณค่าให้กับแบรนด์ตัวเองค่ะอย่างเช่นการทำแพ็กเกจนะคะให้ดูดีมีราคาเหมือนเป็นสินค้าพรีเมียมและก็สามารถทำให้ผู้คนนะคะเชื่อมโยงแบรนด์ว่าเป็นแบรนด์ระดับสูงค่ะโดยเฉพาะลูกค้าขาประจำนะคะคุณผู้ชมควรจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะว่าเขาซื้อสินค้าของเราอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะแต่จะทำอย่างไรนะคะให้เขาเข้าใจและก็ไม่เสียความรู้สึกค่ะหัวใจสำคัญนะคะในการขึ้นราคาสินค้าค่ะก็คือการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าพวกเขานั้นนะคะเสียเงินไปเพื่อแลกกับความคุ้มค่าในจุดที่พวกเขาพึงพอใจค่ะซึ่งหน้าที่ของเรานะคะก็คือหาจุดยืนให้ผลิตภัณฑ์ค่ะเพื่อสร้างภาพลักษณ์เรื่องความคุ้มค่าออกมาให้ลูกค้าได้นะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งค่ะเพียงเท่านี้นะคะลูกค้าก็พร้อมที่จะยอมจ่ายเงินแล้วล่ะค่ะและสำหรับโจทย์ของรายการร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะก็ได้ส่งข้อมูลมาให้ทางรายการออกแบบเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะการออกแบบของรายการร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะมาจากคุณทูค่ะเขาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะในชื่อร้านที่ว่าตะกร้อทองค่ะร้านอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์กรุงเทพนี่เองนะคะปัญหาของร้านนะคะก็คือความไม่เป็นสัดส่วนค่ะระหว่างส่วนนั่งทานแล้วก็พื้นที่ล้างจานนะคะที่อยู่เชื่อมต่อกันค่ะคุณทูนะคะอยากจะให้ร้านมีเอกลักษณ์มากกว่านี้ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของความอร่อยนะคะในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะขอบคุณคุณทูมากเลยนะคะสำหรับความต้องการค่ะฟังแล้วนี่ก็อยากจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือเลยนะคะแต่เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันดีกว่าค่ะว่าร้านตะกร้อทองของคุณทูนะคะจะออกมาสวยงามแค่ไหนกับพี่ตุ้มในช่วงแต่งร้านค่ะ